วัสดีครับวันนี้จะไปร้านอาหารครับร้านอาหารปลาทะเลโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วกัน let's go ได้ตะข่ายก็มีตัวละพันก็เอานี่เราต้องทำว่าถึงแล้วครับตรงนี้ว่างเลยร้านทะเลนั่นมาเดียวครับผิดและผิดอีกไม่ได้เลยไอ้นี่ปุ๊บเอายังไม่ได้นาน ขายโก้ได้รีบกลับบ้าน แม่เราไม่ได้ไปงานบวชอะไรก็ขอเราน่าจะไปน่าจะไปเก็บตังค์ซื้อพี่ครับ ขอบใจน้องอนุญาตให้เล่นนะฮะตอนที่ไปก็ขอเบอร์โทรลูกไว้ว่าเดี๋ยวโอเคครับตอนนี้ก็จะได้เวลากลับแล้วแหละ2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็อิ่มนะครับถ้าใครอยากมาก็มาได้นะครับร้านอาหารปลาทะเลนะครับอยู่ตรงชายทะเลทับตะแกนี่เองนะครับไม่ไกลสำหรับคนทับตะแกก็มากินได้น่าจะรู้จักกันดีนะครับกับแถวๆนี้นะครับบรรยากาศทะเลก็สวยงามนะครับวิวข้างและใครอยากจะมาก็นี่เขาก็มีน่าจะมีเบอร์แต่ก็ไม่รู้กันเบอร์อะไรขออภัยในความมืดและเตียงเราด่วนนะครับตอนนี้อยู่ข้างถนนยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้โอเค